วันนี้นะคะพวกเราคุณครูโรงเรียนหัวดงราชนูปถัมภ์พาเด็กๆของเรามาเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ชุมชนเป็นชุมชนบ้านหัวดงค่ะเรื่องที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้คือเรื่องของเรือยาวที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันในสังคมปัจจุบันนี้ก็คือเรือยาวไกรทองค่ะเรามาเรียนรู้พร้อมกันกับเด็กๆเลยค่ะตามมาค่ะMy name is Nathia Thongmon. My name is Sutivat Itama. Today we are going to take everyone to learn at learning source. วันนี้นะคะเราจะพาทุกๆคนไปแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนกันค่ะ Let's go! เป็นชุมชนบ้านหัวดงในเรื่องราวที่เกี่ยวกับตำนานเรือยาวนะคะซึ่งเด็กๆก็จะเป็นคนเรียนถามท่านหลวงพ่อนะคะดำเนินการคุณพ่อเป็นถามเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเรือยาวไกรทองและประเพณีการแข่งขันเรือยาวไกรทองค่ะ เรือยาวไกรทองก็เป็นตำนานของหมู่บ้านที่ตำบลอุดมนี่เป็นหมู่บ้านที่จัดแข่งขันเรือยาวประเพณีมาอย่างน้อยก็น่าจะเกิน150 ปีสำหรับเรือไกรทองสร้างขึ้นเมื่อพศ2508พศ08นั้นก็มีการแข่งขันเรือชุมชนมาก่อนพัฒนาจากการเอาเรือในหมู่บ้านหมูเรือขุดเรือต่อจนมาสู่ยุคที่ไกรทองเกิดก็คือเรือแข่งไกรทองเกิดขึ้นก็จากความสามัคคีของชุมชนในหมู่บ้านที่มีความปรารถนาจะไปแข่งระหว่างชุมชนต่อชุมชนนั่นก็คือตำบลต่อตำบลอำเภอต่ออำเภอหรือถ้าเราเรียกกันง่ายๆก็คือสนามต่อสนามจากนั้นก็เลยเกิดเรือไกรทองขึ้นเป็นเรือขุดจากตะเคียนทองทั้งต้นแล้วก็ประกอบขึ้นเป็นสมัยนั้นก็จะเป็นเรือแค่40พายมายุคเมื่อประมาณ2523 24ก็ต่อเป็นเรือ54พายเป็นโครงเดิมก็คือเรือ44พายดังนั้นเรือไกรทองก็อายุไม่น้อยกว่า60 กว่าปีมันก็เป็นเรือตำนานสำหรับลักษณะการขุดก็คือเรียวต้องแบนยาวเพื่อความลื่นไหลของร่องน้ำที่เป็นเรือลงน้ำหน้าซึ่งมีคลื่นไม่มากเท่าไหร่เหมือนเจ้าพระยานั้นเรือไกรทองก็เป็นเรือเก่าแก่ซึ่งปัจจุบันวัดอุดมเก็บเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งเรียนรู้สืบประวัติไม่เรือลำเดิมไม่แข็งก็คือใช้เป็นเรือที่ให้เยาวชนหรือคนรุ่นหลังได้ดูค่ะจากการที่เราได้รู้ประวัติของเรือยาวไกรทองนะคะพวกเราได้รวบรวมข้อมูลและนำเสนอโดยการใช้โปรแกรม Geotura โดยการใช้แผนภาพกล่องหรือแผนภาพสุดในโทรศัพท์ดังนี้ค่ะเป็นลักษณะของ แผนภาพกล่องค่ะ ต่อไปต้องการที่จะทำเป็นแหล่งเรียนเป็นรูปแบบรอเวลา พวกหนูอยากทราบว่าเรือยาวไกรทองลำไหนคะเป็นเรือยาวไกรทองที่คนในชุมชนรักและชื่นชมค่ะ เรือไกรทองลำแรกของวัดอุดมก็คือลำบนในพศ2508เป็นเรือเก่าทางทุกบ้าน
พระพุทธตำบลก็ลักษณะก็ยาวประมาณ74 วา วันนี้นะคะพวกเรามาวัดสัดส่วนจริงของเรือเพื่อไปหาที่โฟมเพื่อที่เราจะไปทำเรือยาวจำลองโดยใช้ค่าสัดส่วนทองค่ะ Who's that That is the professional of water longboat making. He is very kind และตอนนี้นะคะเราได้อยู่ที่บ้านวิทยากรท้องถิ่น ซึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดการทำเรือจำลองให้แก่พวกเราค่ะ This is longboat model. Let's go สวัสดีค่ะพี่คมพวกเราอยากรู้ว่าการทำเรือยาวจำลองของชุมชนใช้วัสดุอะไรบ้างคะ ครับวัสดุอุปกรณ์มันก็จะมีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า มันจะเป็นเครื่องมือหนัก แล้วก็มันเป็นเรือใช้ทำโดยไม้สักใช้เป็นขุดก็ได้ หรือว่าเป็นประกอบก็ได้ ตามที่ลูกค้าสั่ง แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนจะทำนักเรียนก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มันปลอดภัยแล้วก็สะดวกกับนักเรียนด้วยครับ พี่คมคะพวกเรานะคะได้ปรับจากไม้สักไม้กระดูกเป็นไม้ไม้สร้างแทนค่ะในการสร้างเรือยาวจำลองไอทองได้อย่างรู้เลยค่ะพวกเรานะคะได้ปรับนะคะไม้ไม้สร้างให้ได้สัดส่วนทองค่ะตัดไม้ไม้สร้างจนเกิน5 ชิ้นและเชื่อมต่อด้วยกาวร้อนค่ะสร้างอาชีพและได้เสริมให้กับนักเรียนและเยาวชนค่ะ และสามารถจำหน่ายเป็นที่ระลึกได้ดังนี้ค่ะ รุ่มน่านยมชมลือเรื่องเมืองพิจิตรแดนศักดิ์สิทธิ์กิจกษัตริย์ฉัตรกรุงศรีหลวงพ่อเงินเพชรพิจิตรฤทธิ์บารมี น้ำท่าดีสีตำนานการไกลทอง